สวัสดีค่ะพบกับนิดาวันอัศวทวีโชคใน Turning Point มองจุดเปลี่ยนเมื่อมุมมองที่หลากหลายทำให้กลายเป็นจุดเปลี่ยนค่ะ大家好这里是世界契机多元视角创造契机我是马慧珍สำหรับวันนี้นะคะนิจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรือดำน้ำไร้คนขับค่ะที่นอกจากจะถูกพัฒนามาให้มีประโยชน์แล้วนะคะยังมีหน้าตาน่ารักอีกด้วยค่ะTurning Point วันนี้นะคะนิมีเรื่องการพัฒนาของจีนมาฝากคุณผู้ชมกันอีกแล้วนะคะกับเฉียนหลง3เรือดำน้ำไร้คนขับสัญชาติจีนที่เพิ่งทดสอบการใช้งานครั้งแรกในทะเลจีนใต้เมื่อไม่นานมานี้ค่ะเห็นภาพของเจ้าเรือดำน้ำนี้กันแล้วนะคะต้องบอกว่าหน้าตาน่ารักไม่ใช่น้อยเลยใช่ไหมล่ะคะเพราะเรือดำน้ำเฉียนหลง3นี้นะคะได้รับการออกแบบมาให้มีลักษณะเหมือนปลาการ์ตูนสีส้มที่เพียงแค่มองแวบแรกก็ต้องคิดถึงนีโม่กันแล้วล่ะค่ะเรือดำน้ำไร้คนขับนี้นะคะมีความยาว 3.5 เมตรสูง 1.5 เมตรและมีน้ำหนัก 1.5 ตันค่ะสามารถดำดิ่งลงไปได้ที่ระดับความลึก 3,750 เมตรด้วยความเร็ว 50 เมตรต่อนาที โดยมีเรือต้าหยางอีเข่าและคนงานกว่า 70 คนในเซี่ยเหมินนะคะเป็นผู้ควบคุมดูแลและเรือลำนี้นะคะก็ได้เก็บภาพของสัตว์และสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลกลับขึ้นมาเป็นจำนวนมากค่ะนับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนนะคะในเรื่องของการพัฒนาเรือดำน้ำส่งผลให้การสำรวจท้องทะเลของจีนนั้นมีความก้าวหน้าขึ้นอย่างมากเลยละค่ะหน้าตาเหมือนนีโม่แบบนี้ใครเห็นก็ต้องบอกว่าน่ารักกันทั้งนั้นนะคะที่สำคัญยังเป็นจุดเปลี่ยนนะคะในเรื่องของการพัฒนาเรือดำน้ำและการสำรวจท้องทะเลของจีนอีกด้วยค่ะและถ้าหากว่าเราจะพูดถึงเรือดำน้ำนะคะในภาษาจีนเราจะเรียกกันว่าเฉียนสวยถิงเฉียนสวยถิงหรือเราจะเรียกสั้นๆว่าเฉียนถิงเฉียนถิงก็ได้ค่ะ敬请每周一到周五同一时间收看世界契机多元视角创造契机今天的节目到此结束谢谢观看และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆ Legend Roof Bar พหลโยธิน 24 ค่ะแล้วกลับมาพบกับนิดาวันได้ใหม่นะคะใน Turning Point มองจุดเปลี่ยนเมื่อมุมมองที่หลากหลายทำให้กลายเป็นจุดเปลี่ยนค่ะสำหรับวันนี้นิดาไปก่อนสวัสดีค่ะ